เปิดตู้เย็นรักหน่อยเปิดตู้เย็นมีอะไรบ้างเปิดตู้เย็นนี่มีผลไม้อยู่ข้างล่างด้วยลิ้นชักข้างล่างอันนั้นช่องฟีดใส่อะไรดีนะช่องฟีดใส่อะไรดีมันเป็นสตรอเบอรี่ทำไมต้องเอาเข้าช่องฟีดล่ะมันจะเน่า